อ้นเรศกับนางสายถูกยิงคนที่ยิงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แม่ใหญ่ส่งให้มาเก็บก็ได้เอาข้าวของมันออกไปทิ้งให้หมดโอ๊ยใครจ้างคุณให้จ่ายค่ามือถือของคนที่ชื่อนลินได้เวลาจัดการนางพิมพิวาแล้ว